วันนี้นะครับผมจะเอาเด็กแรกของผมอย่างมหาเนวาน่านะครับมาเล่นในแพทช์ของปี 2025 กันเด็กเนี้ยมันจะรอดหรือมันจะร่วงเละเป็นโจกนั่นเองนะครับล็อกโดนล็อกไปแล้วยิงต่อทิกเกอร์เฟนแข่งกันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมาลองเทสกันไม่มูลิแกนด้วยอะจุดเริ่มต้นในการทำคลิปนี้นะครับก็เริ่มมาจากการที่ผมนะครับได้มานั่งไถเรื่อยเปื่อยนะครับได้เห็นคลิปเก่าๆของตัวเองตอนสมัยที่ผมเริ่มทำคอนเทนต์การ์ดเริ่มทำคอนเทนต์แวนดีตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าตอนผมถ่ายไปนะครับก็แน่นอนว่าก็เจอกับความทรงจำดีๆมากมายนะครับกับเด็กแรกที่ผมเล่นในฟอร์แมต D Standard ซึ่งเด็กนั้นก็คือเนวาน่าหรือก็คือเนวาน่าเวอร์ชันของ Overdress นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเด็ก Overdress นะครับเป็นเด็กแรกที่ผมเล่นนะครับที่ผมค่อนข้างชอบกิมมิคของมันมากครับก็คือกิมมิคในการที่คู่ของเราครับพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นเพื่อที่จะต่อสู้กับอีกฝ่ายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ค่อนข้างเจ๋งไม่น้อยเลยนะครับในยุคนั้นนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าในอนิเมะนะครับฉากปรากฏตัวของร่างเกรด4ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับที่ยูยุจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ชินบุนะครับตายใน7 damage นั่นเองครับเพราะว่ากรีดอนเป็นเด็กที่6 แดมมันไม่ตายมันต้องตายที่7 แดมนั่นเองครับและมหาเนวาน่าเป็นการที่จะพลิกสตาร์และสถานการณ์ได้ในตอนนั้นพอดีด้วยเรียกได้ว่าบทมันทั้งส่งนะครับและทำให้มหาเนวาน่าครับเป็นอีกหนึ่งยูนิตนะครับที่ค่อนข้างเท่บาดโดนใจมากๆเลยครับแถมสกิลของมันเองนะครับผมเองก็มองว่ามันเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับถ้าเกิดสมมติเรามียูนิตที่อยู่ในสถานะ Overdress อยู่ในสนามครับแถวหน้าเราจะปัดหมื่นนะครับและมีสกิลนะครับในการที่จะ CB1 เพื่อที่จะถอดการ์ดเนวาน่าจากโซ่หรือจากมือของเรานะครับทิ้งไปนะครับเพื่อที่จะยิงอีกฝ่าย1 damage แล้วก็ชุบการ์ดเกรด0ในดรอปโซเราลงสนามได้พูดง่ายนะครับก็คือมันสามารถที่จะชุบทริกสตาร์ได้นะครับแล้วก็สามารถยิงดาเมจอีกฝ่ายได้1 ดาเมจนะครับกรณีที่อีกฝ่ายนะครับมีดาเมจ4หรือต่ำกว่านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแวนดีในยุคนั้นครับการที่ยิงดาเมจใส่อีกฝ่ายนะครับมีอยู่แค่2ใบนะครับใบแรกนะก็คือดาบเปลวเครื่องผนึกบริทีวีครับและใบที่2นะก็คือเจ้ามหาเนวาน่านั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบเริ่มบล็อก4มาก็มีการ์ดที่ยิงแดมได้แล้วนะครับถือว่าแบบไม่ธรรมดาจริงๆเลยนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าเกรด4อย่างมหาเนวาน่าครับมันเป็นการ์ดเกรด4ที่กระจอกที่สุดนั่นเองนะครับเพราะถ้าเทียบสเกลของเกรด4ของยุคนั้นนะครับในแต่ละใบนะครับมหาเนวาน่าแทบจะเรียกได้ว่ากระจอกที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเทคในการยิงแดมของมันให้อีกฝ่ายนะครับตกเจ็บอินทริกเกอร์ขึ้นมานะครับมันค่อนข้างจะเป็นฝ่ายเรานะครับที่เสียเปรียบพอสมควรเลยนะครับและก็ไม่ใช่แค่นั้นครับด้วยสกิลของมันนะครับในการที่จะมูฟเนวาน่านะครับในการที่จะแค่ชุบทริกสตาร์หรือเกรด0เนี่ยมันแลดูไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับอย่างเช่นแมกโนเลียเอลเดอร์นะครับที่ขอแค่มีแมกโนเลียในโซนนะครับก็สามารถที่จะให้แถวหลังตีได้และอินเตอร์เซ็ปจากแถวหลังได้แล้วเรียกการทุกใบปัด 5,000 บาสเตียนพรามนะครับที่สามารถที่จะปัดเกรด3ทุกใบสแตนได้และทุกตัวปัดหมื่นนะครับหรือแม้กระทั่ง Arrival Bruce นะครับที่มีความสามารถในการลุกไวและก็ลุกแถวหน้าถึงแม้จะแลกกับการที่ราย-2ก็เถอะแล้วก็รวมถึงกับเซราเพียวไลนะครับที่ค่อนข้างจะพิมหา OP มากครับที่ถึงแม้จะเป็นแค่เทคเมื่อลงนะครับแต่ก็สามารถที่จะเอามือ2โซ2เรียการ์ด2ก็พูดง่ายคือเอาการ์ด6ใบไปเข้าคุกได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเทียบกับสเกลเกรด4เท่าที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดนะครับมหาเนวาน่าแทบจะด้อยที่สุดแล้วนั่นเองนะครับด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับทำให้มหาเนวาน่าครับกลายเป็นเกรด4ที่อ่อนที่สุดนะครับถ้าเทียบกับเกรด4ในยุคนั้นนะครับทำให้ในช่วงของ DSS 02นะครับทำให้มันมีของเสริมใหม่นะครับที่มาช่วยทำให้เด็กนี้แข็งแกร่งขึ้นนะครับก็คือเจ้านี่เลยกับเจ้า Blaze Maiden Amelia นั่นเองนะครับเรียกว่าการมาถึงเจ้า Amelia นะครับทำให้ตอนที่เราเริ่มหลังกับเราสามารถที่จำไรเกรด4ได้ก่อนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นกิมมิคที่จะทำให้มหาเนวาน่าเล่นไวขึ้น1เทิร์นนะครับตอนเราเริ่มหลังนะครับแต่ตอนเราเริ่มก่อนก็ไร้สดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าการจำไรนะครับจะเป็นการไร้จากมือก็นะครับแต่โดยรวมนะครับการที่ทำให้มหาเนวาน่าสามารถ playable ได้ในยุคนั้นนี่ก็ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับและแน่นอนครับในช่วงนั้นเป็นช่วงที่กิมมิคใหม่นะครับอย่าง cross over dress มาพอดีแต่แน่นอนว่าพูดตรงๆเลยครับช่วงนั้น cross over dress เป็นกิมมิคที่ยังไม่ได้บาลานซ์หรือสมดุลขนาดนั้นเองครับถ้าเทียบกับเด็กยุคอื่นนะครับในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นยูทเบิร์กนะครับที่มีเรเวลฟอร์มใหม่อย่างเทมเพสหรือเด็กอื่นๆนะครับที่มาในยุคนั้นนะครับทำให้เจ้าเนวาน่าจีวานะครับไม่ได้เฉิดฉายขนาดนั้นครับทำให้ช่วงดึงนะครับคนแห่กันไปเล่นมหาเนวาน่ากันเพียบเลยนั่นเองนะครับจนกระทั่งในแพทบล็อก9นะครับเจ้ามหาเนวาน่าก็ค่อยๆเฟดหายไปจากเมตานั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับด้วยความห่างชั้นกันนะครับของเมตายุคนี้กับยุคนู้นนะครับตอนยุคเกรด4ยุคของมหาเนวาน่านะครับเป็นยุคตั้งแต่ปี 2021และแน่นอนครับว่ายุคนี้เป็นยุคของปี 2025แน่นอนว่าความห่างชั้นกันนะครับมันค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าในปี 2025มีการ์ดใบหนึ่งนะครับที่ทำให้เด็กๆเนี้ยกลับมาพอเล่นได้ในเมตายุคนี้ล่ะแน่นอนว่า
มันก็มาสักทีนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าการมาถึงของชุด DZ BT07 นะครับหรือก็คือชุด Moonfang and Cerulean Blaze นะครับแน่นอนว่าก็มีของเสริมใหม่นะครับทั้งสายของ Overdress และ Cross Overdress นั่นเองนะครับก็คือ Blaze Maiden Alpu นั่นเองนะครับโดยการมีเทคก็คือเมื่อเข้าสู่ช่องเดกะครับสามารถจ่าย Energy Blast 3เพื่อเปิดท็อปเด็กของเรา7ใบและเลือกการ์ด1ใบนะครับที่เป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่าที่ติดชื่อเนวาน่าหรือการ์ดที่เป็นเผ่าทาริสมันนะครับเลือกมา1ใบครับนำขึ้นมือจากนั้นสับกองได้ครับแล้วก็มีเทคออโต้เรียกการ์ด once per turn ครับด้วยนี้ทำการบูสต์ครับเลือกยูนิตของเรา1ใบครับที่มีสถานะ overdress หรือ cross overdress นะครับและยูนิตนั้นจะสามารถปัด 5,000 ได้จนจบเทิร์นนั่นเองนะครับพูดง่ายครับยูนิตนี้นะครับเป็นยูนิตที่สามารถที่จะทำให้เราหามหาเนวาน่าขึ้นมือได้เพื่อที่จะจำไรจากอาเมเลียได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับการเปิดท็อป7ของมันนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเจอไวรีน่านะครับที่มาทำคอมโบให้กับมหาเนวาน่าได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็น Exploraria ที่เป็นตัวปิดเกมหรือวารีน่าอาร์ตเพื่อจั่ว2ได้นะครับก็เรียกได้ว่าการเป็นเนี้ยเป็นการ์ดอีก1ใบที่ค่อนข้างตอบโจทย์ผมอย่างมากครับในการที่จะเอามหาเนวาน่าครับคือชีพจากความตายนั่นเองนะครับแน่นอนว่าไหนๆก็มาแล้วนะครับเราก็ลองมาจัดเด็กมหาเนวาน่าเวอร์ชันของปี 2025 กันเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่งมอยู่สักพักนะครับและนี่นะครับก็คือเด็กโปรไฟล์ของมหาเนวาน่าเวอร์ชันของผมนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าไรเด็กก็แน่นอนอยู่แล้วครับเนวาน่าร่างแรกครับเรยูร่างแรกครับรีโนร่างแรกครับ Sunrise Egg นะครับและก็สุดท้ายครับก็คือไรเด็กเพรสนั่นเองนะครับต่อมาที่เกรซีครับเอสยูนิตของเรานะครับที่จะยืนแวนเป็นหลักนะครับก็คือเจ้ามหาเนวาน่าครับแน่นอนว่าติดไป4ใบเลยนั่นเองนะครับเพื่อหามาจำไรนะครับและต่อมาครับเกรซี1ใบครับสุดยอดตัวตีตัวปั่นเวฟของเราครับอย่างไวรีน่าเอ็กซ์เพอราเดียใบนี้ก็ต้องแม็ก4เหมือนกันครับถ้าเกิดมีไซส์เยอะยิ่งตีแรงครับต่อมาครับเกรด2ของเราครับก็เริ่มที่นี่เลยครับตัวจั่วของเราครับอย่างไวรีน่าอารุก4ใบแล้วก็ตัวนี้ครับหาได้จากไรเด็กอยู่แล้วครับกับไวรีน่าร่างแรกกับเกรด1นะครับอย่างเจ้าอัลพูหรืออัลพลานะครับที่มีเทคในการเสิร์ชมหาเนวาน่ากับเผ่าทาริสมันแล้วก็มีเทคเมื่อบูนะครับสามารถที่จะชี้ให้โอเวอร์เดทหรือโค้ดโอเวอร์เดทของเราปัด 5,000 ได้ด้วยครับถือว่าเป็นสุดยอดตัวเจ๋งมากเลยครับที่สามารถเสิร์ชการได้ถึง14ใบในเด็กเราเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือเจ้าอเมเลีย3ใบครับตัวจำไรของเราครับถ้าเริ่มหลังก็สามารถจำไรเป็นเกรด4ได้เลยนั่นเองนะครับกับเจ้าเรสจินะครับที่เมื่อลงนะครับสามารถ CB1 เพื่อเอาโอเวอร์เดทจากหลุมขึ้นมือได้แต่ถ้าแวนเราไปเกรด4ได้ไงแบบ1อีกครับโคตรเจ๋งครับต่อมาครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือจำนวน3ใบครับและสุดท้ายคือ Elementary Sanitude เวอร์ชัน Double Craze ครับติดไป1ใบครับแล้วก็เซตออเดอร์ระบังอุกครับอันนี้เอามากันพวกเด็กบายกับเตะกับใต้กองนะครับเอามาเซตเตรียมไว้เลยนั่นเองนะครับต่อมา Regular Pit ผมเลือกติดเป็นกราดครับเพราะว่ามันกันพวกล็อกกันพวกบายกันอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับกันชี้ไฮก็ได้ครับโคตรเจ๋งนะครับติดไว้1ใบครับแล้วก็ต่อมาครับคือ Trickstar ครับเรียกได้ว่าคีย์หลักสำคัญในการเล่นโอเวอร์เดย์เลยครับไม่มีเล่นไม่ได้ครับโอเวอร์แน่นอนอยู่แล้วครับ Drag Veda ได้เจอปุ๊บสแตนแวนคริยัสโซ4ใบครับฟรอนต์การ์ดเข้าโซ4ใบครับต่อมาครับก็คือ Draw Shield 13,000 ใบครับและสุดท้ายครับก็คือฮิววานิลา4ใบครับและนี่ครับเด็กโปรไฟล์มหาเนวาน่าแบบสปีดรันครับและนี่นะครับก็คือเด็กโปรไฟล์ของมหาเนวาน่าเวอร์ชันปี 2025 เวอร์ชันของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าคืนนี้ผมเอาเด็กเนี้ยไปเล่นใน Discord นะครับว่าเด็กเนี้ยมันจะรอดหรือมันจะร่วงเละเป็นโจ๊กนั่นเองนะครับคุณหน้ากากแมวอยากจะถ่ายคอนเทนต์หนึ่งเป็นสารคดีเอาเด็กแรกที่ตัวเองเล่นในแวนดีอ่ะมันเล่นในปี 2025 มันจะรอดหรือร่วงก็แต่ว่าเด็กแรกที่คุณทีมเล่นน่ะเด็กอะไรเหรอครับผมโชว์คุณได้ไหมเนี่ยโชว์คุณได้ว่าแต่คุณคิดว่ามันจะพอไปรอดป่าวะรอบเนี้ยจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้เหมือนกันแต่ในฐานะไฟเตอร์ด้วยกันเนี่ยงั้นผมจะสู้กับคุณแน่นอนว่าผมเองก็ขอเริ่มจากเด็กแคชชวลในแพทช์นี้ก่อนนั่นเองครับอย่างเจ้าวาจิรัวนะครับซึ่งเป็นเด็กที่มีความแอคโกรค่อนข้างสูงครับแถมตี2ครีเนี่ยแต่เกรด2ครับแต่แน่นอนว่าด้วยแพสซีฟพลังไรโมดกับดาเมจเช็คโมของผมนะครับทำให้ผมสามารถรอดจากเลนแห่ได้นะครับและแน่นอนครับในรอบนี้ครับมือผมถือว่าค่อนข้างดีครับรีบไล่ระบำอุกกันเลยครับเพราะว่าเด็กวาจิรัวครับมีความสามารถในการบายเรียกการของผมครับแล้วก็เลือกตัดข้างครับเพื่อจำกัดการใช้บลัสของคุณหน้ากากแมวครับทำให้คุณหน้ากากแมวไม่สามารถแห่ได้อย่างมีประสิทธิภาพตอนเทิร์นไรเกรด3ของเขานั่นเองนะครับและด้วยความที่เกมนี้ครับผมเริ่มหลังครับทำให้ผมนะครับสามารถที่จำไรเป็นมหาเนวาน่าครับและเตรียมสัตว์5เวฟใส่คุณหน้ากากแมวทันทีครับด้วยไวรีน่าเอ็กซ์พาราดีเดียทั้ง2ตัวและยิง1ดาเมจครับและแถมมือที่จั่วขึ้นมาจากไวรีน่าอารุสก็คือออเดอร์กราบเท้าอีกทำให้คุณหน้ากากแมวเล่นเกมนี้ได้ยากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับเรียกได้ว่าเกมนี้ทั้งไรโมกับของครบนะครับทำให้ผมนะครับสามารถชนะหน้ากากแมวได้ในศึกครั้งนี้นั่นเองนะครับเอาข้างแรงฟาดเลยแล้วกันครับเพื่อความว่องไวตีไปเลยครับหน้ากากแมวไม่คิดว่ามันจะชนะได้เนี่ยผมเคยลองอย่างดูแล้วก่อนครับเกม2นะครับผมก็เจอกับอาร์ติซาเรียนะครับซึ่งเป็นเด็กคอนโทรลที่เก่งมากๆครับในยุคนี้แถมยังมีเมคานิกสุดโหดอย่าง
จ่าย2ที่เซตเมกาโรมาเนียเอสเฟรเดคาที่มิสไซตรงนั้นล็อก โอ้โดนล็อกไปแล้วเรียกได้ว่าเมคานิกร้องครับทำการปิดผนึกคอมโบ5เวฟของมหาเนวาน่านะครับและแน่นอนครับว่าอาร์ติซาเรียครับตอนนี้ครับมีออเดอร์เซตถึง2ใบด้วยกันครับทำให้มันสามารถทำคอมโบ5เวฟและไม่ใช่แค่นั้นครับแวนยังตีถึง2คริด้วยกันนะครับแถมปัดแถวหน้า 5,000 ต่อออเดอร์เซต2ใบอีกนะครับถือว่าแรงสุดๆเลยแน่นอนว่ากลับมาเทิร์นผมก็พอรอดได้ครับแถมยังเซตเอ็กซ์พาราเดียนะครับมาตีได้ครับก็เรียกได้ว่าเทิร์นนี้ก็สามารถตีได้3เวฟก็ถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นครับสำหรับการโจมตีกับเจ้าอาร์ติซาเรียในเทิร์นนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่าผมจะสามารถตั้งบอร์ดสร้าง Exploradia เพื่อเจนเวฟได้แล้วก็ตามนะครับแต่แน่นอนครับว่าขารับของอาร์ติซาเรียเองก็ถือว่าถึกทนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทำให้ผมไม่สามารถที่จะปิดเกมน้องบอสในเทิร์นนี้ได้นั่นเองนะครับ48แบงการ์ดเป็นความสามารถทริปเปิลไดไรเอลิเมนต์เรียลแซงคิจูดโอ้แน่นอนว่ากลับมาเทิร์นน้องบอสอีกรอบนึงครับผมก็โดนล็อก Exploradia อีกครั้งและแถมยังโดนคอมโบ5เวฟพร้อมกับแวนที่ตี2คริและก็ซุยตายเลยนั่นเองครับโอกาสเลยกลับไปบอก มือ3ใบวินไรเพอร์เฟกต์การ์ดโอเวอร์ทิกเกอร์โอ้อุ้ยไฟนอลฮิวจ่อแต่คิวหน้าหมดเด็กแล้วปะหน้าออกหมดละตาย Exploradia เป็นไงบ้างน้องบอสลองเจอมหาเนวาน่าในเจนนี้เป็นไงบ้างก็ยังแรงแต่รู้สึกว่าถ้าแพทนี้เจอเด็กยุ่งปอดนี่ก็อาการหนักพอสมควรยุคนี้แม่งเปลี่ยนไปเยอะนะครับเทียบกับยุคแรกอย่าบอกนะว่าแมตช์นี้มันจะเป็นศึกแห่งอะไรเนี่ยอนิเมะไฟท์เหรอศึกแห่งอนิเมะไฟท์วะเนี่ยมาลองเทสก่อนไม่มูลิแกนด้วยและแน่นอนครับว่าแมตช์สุดท้ายที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้ครับก็คือแมตช์อนิเมะไฟท์ครับระหว่างกรีดอนนะครับปะทะมหาเนวาน่านั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่ากรีดอนเองก็มีร่างใหม่อย่างเจ้ากรีดอนแมสครับทำให้มันสามารถที่จะยืน7เดมได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบการต่อสู้ครั้งนี้ถือว่าหินสุดๆเลยนะครับกับการที่เจอเด็กที่ยืน7เดมเนี่ยและแน่นอนครับว่าน้องปอนจ้าก็กลายร่างเป็นกรีดอนแมสและเตรียมคอบอร์ดเพื่อใช้ท่าลุกแวนสุดแสนจะตึงของกรีดอนนั่นเองนะครับแล้วก็พอมาเลยพ่อโซโซน่ามาจะปีที่23ครับทีเดียว23ชี้เดียวโนกาดก่อนแล้วกันเพิ่งยืน1แดมโนกาดกันเทคคิติคอลทิกเกอร์คีย์ให้แวน 10,000 ให้กับแวนเลยเป็นเทคที่แวนพลังข้าง3แดมจุกฮิวทิกเกอร์ฮิวไม่ได้10,000ให้เนวานาเนวานาเซคันด์เช็คเป็น Exploradia Draw Trigger 10,000ให้แวนเจอกัน1ใบแวนยืน33บอกเลยครับดับเบิลคลิกดอกเมื่อกี้ทำเอาผมจุกพอสมควรเลยครับแต่แน่นอนว่าผมเองก็รอดมาได้และไรเป็นมหาเนวาน่าและพร้อมเตรียมเซตบอร์ดเป็นไวรีนา Exploradia เพื่อสู้กับปอนจ้านั่นเองนะครับถือว่ารอบนี้มือค่อนข้างดีครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเซตไส้6ให้กับไวรีนา Exploradia ได้ครับเรียกได้ว่าตอนนี้ครับผมก็เตรียมที่จะคอ Exploradia อีกข้างหนึ่งเพื่อที่จะทำคอมโบ5เวฟใส่ปอนจ้าและมีอีกข้างหนึ่งครับที่ตีโคตรแรงเกินครึ่งแสนนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับเพื่อความชัวร์ปลอดภัยไว้ก่อนครับผมขยับทริกสตาร์ขึ้นหน้าแล้วก็โอเวอร์เดรสเป็นไวรีนา Exploradia เตรียมไว้ก่อนนั่นเองนะครับเผื่อไวรีนาข้างไส้เยอะนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับและแน่นอนว่าทริปเปิลไดผมเช็คได้คริติคอลทิกเกอร์ไปทำให้จุดนี้นะครับปอนจ้านะครับต้องเช็ค6แดมและทำให้ปอนจ้าเข้าสู่เส้นตายในแดมที่7นั่นเองนะครับแน่นอนว่ากลับมาเทิร์นของน้องปอนจ้าครับน้องปอนจ้าก็เตรียมคอโกมังมาเลยครับเพื่อที่ทำให้เทิร์นนี้ขอการ์ด2ใบทั้งเทิร์นครับแล้วก็ใช้สกิลน้องแมวเอาไวรีนา Exploradia ไส้เยอะของผมเข้าโซนนั่นเองนะครับข้างไส้เยอะซะด้วยไปกรึชถือว่ายังโชคดีมั้งครับที่เทิร์นนี้น้องปอนจ้าไดรฟ์บอร์ดครับทำให้เทิร์นที่ยัดโกมันเข้าโซนครับเลนนี่ขอการ2ใบครับเบามากครับและผมตกดีเฟนซีฟเป็นฟรอนต์ทริกเกอร์ครับทำให้การโจมตีทั้ง2เลนที่จะตีมาไม่เข้านั่นเองนะครับสแตนแอนดรอเนื่องจากน้องปอนจ้ายืน6แดมแล้วมันก็เลยยิงไม่ได้ซูเปอร์เรียคอร์ทิกสตาร์ลงมาแล้วก็โอเวอร์เดสเป็น Exploradia ชุบเติมไส้แค่ใบเดียวไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ลุกหมื่นแล้วกันชุบจากนั้นขอความลับสวรรค์ไวรีนาสกิลของมหาเนวาน่าแถวหน้าปัดหมื่นแล้วก็แบทเทิลเลย31ตีผมป้องกันเป็นคนนี้สกิลบอกว่าเมื่อป้องกันถ้าได้เมทโซม4ใบขึ้นไปวันกันติชิกิดอนบวก 5,000 แล้วก็ผมเซฟ2ใบเลยจะเป็นอยู่ที่23 28 33
มหาเดวนาโจมตีสกิลของ e x p e r a l i d i a โซบาร์ทิกสตาร์แล้วกันเผื่อไปเล่นเทิร์นหน้าแล้วก็ลุกตัวนี้ปัด10,000 23 3 ได้ ผมจะบอกอะไรให้นะ อยากได้ไดเดียวเข้า ผมเป็นคนเสี่ยง โอเคทิปเปิลได้ ป้องกัน บอร์ดดอพลังแวนจั่ว PG お前はもう死んでいる。何？ ผมเชื่อมั่นในฮิวทิกเกอร์ของผมตาย โอ้เฮ้ยอนิเมะไฟของจริงเจ้าเทสแค่นี้พอละหายอยากแล้วนั่นเองครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาร่วมสร้างสีสันกันนะครับเด็กแรกนะครับในฟอร์แมต D Standard มาเล่นในปี 2025 ครับทำให้รู้ว่าเด็กแวนที่เล่นยันเกมเจ๊งไม่มีอยู่จริงนั่นเองครับเมตาก็ต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลานั่นเองครับ มหาเนวนาของนายเนี่ยไม่เลวเหมือนกันนะครับ ประโยคนี้ชวนระลึกความหลังได้ดีเหมือนกันนะครับ อยากเจอบ้าแบบนี้พี่ โอ้เจอบาร์เหรอ คิดว่าไม่น่าไหวมั้ง